พี่หลังๆค่าพลังเริ่มไม่ขยับเซิร์ฟเวอร์นอกเขามีวิธีการอัพค่าพลังหลังๆยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูวิธีการของเขากันเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะอัพค่าพลังกันได้ยังไงบ้าง และวิธีการอัพค่าพลังในช่วงหลังๆของเซิร์ฟเวอร์นอกที่เขาอัพกันได้เนี่ยจะมีจุดไหนหลายๆคนตอนเนี้ยค่าพลังเริ่มขยับยากแล้วก็คิดว่าเฮ้ยไอการอัพค่าพลังเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยตลอดไปหรือเปล่าในการขึ้นค่าพลังแต่ละวันรู้สึกทำไมมันน้อยกว่าช่วงแรกๆก็อย่างที่ผมนี้จะพูดเลยคือที่มันขึ้นน้อยนะครับเพราะว่าระบบเราเนี่ยมันเปิดมาให้ครบหมดละไอสิ่งที่ต้องเปิดเนี่ยมันก็ดันเปิดมาแล้วก็ได้ครบ ทีนี้ถ้าเราจะทำการอัพค่าพลังต่อเราต้องหาของซ้ำแล้วก็ต้องใช้ซ้ำเยอะขึ้นเรื่อยๆมันเลยทำให้ค่าพลังเรานั้นขยับยากแล้วทีเนี้ยหลายๆคนก็คือแบบพอค่าพลังเริ่มไม่ขยับก็คงจะอยากเลิกเล่นกันบ้างอะไรแบบนี้รู้สึกไม่สนุกแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่าไอ้วิธีการอัพค่าพลังในช่วงหลังๆเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายวิธีมันจะไม่ได้เกี่ยวกับการอัพดาวตัวละครสักเท่าไหร่แล้วคืออัพดาวตัวละครอะ ถ้าตันแล้วคือตันเลยแต่ค่าพลังส่วนใหญ่หลักๆที่มันยังไม่ตันและไปต่อได้เรื่อยๆก็จะเป็นในส่วนของการล่าสมบัติไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งละของเซิร์ฟเวอร์นอกเลยที่ณปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาจะเพิ่มค่าพลังได้จริงๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมดแค่3ตัวอย่างที่จะเพิ่มได้ก็คือในส่วนของการอัญเชิญอาวุธเทพใช่ไหมเรียกเวทมนต์สกัดลิมิเต็ดไอ้พวกนี้มันจะทำได้เรื่อยๆแล้วมีเติมของใหม่ๆเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับดังนั้น ไอช่วงหลังๆเซิร์ฟเวอร์นอกที่เห็นว่าเฮ้ยค่าพลังเขาแค่6-7 ล้านอะไรแบบเนี้ยถ้าเราเป็นสายฟรีสายเติมน้อยแบบเนี้ยคือบอกเลยว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย5 ล้าน6 ล้าน7 ล้านกี่เดือนนะครับกว่าจะได้ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูได้เลยทีนี้เนี่ยพอช่วงหลังๆอ่ะเราอาจจะขยับค่าพลังขึ้นก็ได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่อาทิตย์ละประมาณ100,000-200,000แบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นบอกเลยว่ามันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่คนส่วนใหญ่นั้นพลาดกันก็คือในเรื่องการใช้เพชรสุ่มตัวละครนี่แหละนะครับที่คิดว่าเฮ้ยมันจะให้ค่าพลังเราแบบสูงๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณผู้ชมคิดตัวละครเนี่ยมันเก่งก็จริงแต่ว่าเราควรจะหยิบตัวหรือปั้นตัวเน้นๆตัวที่มันเป็นตัวแบกที่เราสามารถรู้แล้วว่าในอนาคตมันแบกเราได้ยาวๆอย่างผมรู้ว่าชิงหลงแบกได้ยาวๆผมเองก็ปั้นในส่วนของตัวชิงหลงมาแบบเน้นๆนะครับแล้วก็จะทำดาวตันด้วยเห็นไหม ที่เหลือตัวอื่นมันก็สามารถเล่นได้แต่ทีเนี้ยในตัวชิงหลงอ่ะมันไปได้กับทุกทีมไงแล้วมันแจกโล่ได้ทั้งทีมแบบเนี้ยมันสามารถไปได้ยาวๆกว่าก็เลยถ้าใช้เพชรลงทุนจริงๆไปลงทุนกับตัวที่คุ้มมันไม่ควรกระจายนะครับมันควรจะไปทีละตัวแต่พอเราได้ตัวแบกแบบเยอะๆแล้วทีนี้เพชรมันเริ่มหายากแล้วอะเราทำตัวละครให้เป็น1 ดาวแดงดีกว่าตัวอะไรที่เก่งๆเข้ามาทำแค่1 ดาวแดงไม่ต้องถึงดาวตันเพราะว่าถ้า1 ดาวแดงเนี่ยถ้าวัดโดยรวมแล้ว มันก็ได้สกิลที่ปลดจนเกือบครบแล้วแต่ว่าไม่ได้สกิลที่ปลดจนดาวตันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าโหดในขั้นที่เกือบจะสูงสุดของมันแล้วทีเนี้ยมันจะไปวัดกันที่ค่าสแต็กภายในตัวสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับก็คือค่าพลังที่เขาขึ้นมาในช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวละครแล้วตัวละครเนี่ยค่าพลังมันจะไล่เลี่ยกันเลยตามกันเลยจะไม่ห่างกันมากไม่มีการเน้นได้ดังนั้นไอของที่ห่างกันจริงๆนั้นอยู่ในตัวเอกของเราเนี่ยครับก็คือลูกแก้วเวทมนต์อะไรแบบเนี้ย ที่เราทำการอัพสแต็กมันทำให้ภายในตัวเราแน่นคือโบนัสรวมเนี่ยมันให้กับตัวเราด้วยนะถ้าเราอัพสแต็กไปมันก็ไปบวกเพิ่มให้เราเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยมันก็เนี่ยมันได้กับตัวเราด้วยเห็นไหมหรือจะเป็นในส่วนของทีมปีศาจดุเดือดนะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นตัวบูสต์ค่าพลังแล้วก็บูสต์ความเก่งให้ตัวละครเราเหมือนกันเพราะว่าแต่ละตัวแต่ละสเต็กเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้ก็ให้เป็นพวกโจมตีอะไรแบบนี้นะครับก็ไปบวกค่ะตัวหลักเราอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ในเรื่องของระบบอาวุธเนี่ยครับเนี่ยก็ไม่ให้กับตัวหลักเราเหมือนเดิมนะเห็นไหมมันจะมีอยู่แค่3 ระบบนี้ที่เซิร์ฟเวอร์นอกเขาวนทำเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่หลงทางไปแล้วนะครับอันนี้ขอเตือนนิดนึงก็คือคนที่ใช้เพชรแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้ว่าใช้ยังไงแล้วใช้แบบผิดๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากสำหรับคุณผู้ชมแล้วตรงที่ว่าเฮ้ยช่วงนี้ตัวชิงหลงมาเราเอาเพชรไปลงทุนกับชิงหลง หรือเรายังคงซื้อของรายวันต่อดีวะพี่ คือแบบอย่างเช่นเนี่ยเฮ้ยพี่ชิงหลงมาแล้วช่วงนี้เราอัดแค่ชิงหลงอย่างเดียวเลยเราไม่ซื้อของพวกนี้แล้วทีเนี้ยผมก็จะบอกว่ามันเป็นความคิดที่ผิดเพราะว่าหลายๆคนคิดกันว่าเนี่ย
คือแบบตัวชิงหลงเข้าตู้นะครับแป๊บเดี๋ยวมันออกไปแล้วมันก็ไม่มีวนตู้กลับมาดังนั้นเราเน้นทำมันก่อนแล้วเรายอมพลาดในส่วนนั้นไปแต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นการทำที่ไม่มีทางเลือกต้องพูดแบบนี้เพราะว่าชิงหลงก็เก่งจริงเนี่ยเราก็ต้องสุ่มแต่เราก็ไม่ค่อยมีเพชรทีนี้เราก็อาจจะต้องสละไอ้พวกนั้นแต่การสละนั้นมีผลเสียเสมอนะครับเพราะว่าในช่วงเติบโตเนี่ยพอกิจกรรมอีเวนต์มาถึงเราสามารถเติบโตสแต็กในตัวเราแน่นค่าพลังเราพุ่งแล้วถ้าเราพลาดไป1อีเวนต์คุณผู้ชมตามหลังเข้าเลยสำหรับคนอื่นๆเนี่ย1อีเวนต์แบบตามหลังเลยนะแล้วมันเห็นผลนะครับค่าพลังมันจะห่างกันละ100,000 200,000ไม่มีทางตามเขาทันแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสูญเสียไปละ100,000 200,000ในช่วงอีเวนต์มันมาแต่คนนั้นเขาเล่นเขาได้รับของในกิจกรรมเขาได้ค่าพลังขึ้นมา200,000เนี่ยเขาก็จะนำหน้าคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วผมก็ตัดสินใจยากถ้าผมพลาดแบบคุณผู้ชมนะผมถึงต้องเล่นแล้วก็ทำคลิปแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมไปก่อนหน้านั้นก่อนที่มันจะมีชิงหลงเข้ามาก่อนที่ตัวมันจะเข้ามานั่นเองว่าเราต้องดองไว้ก่อนนะเพราะว่าไอของพวกนี้เนี่ยมันขาดซื้อไม่ได้เราจะต้องเติบโตในแต่ละอีเวนต์ต้องดองต้องซื้อดองด้วยบางอย่างอะไรแบบนี้นั่นเองดังนั้นผมก็เลยแนะนำไปผมเลยไม่ได้พลาดแต่หลายๆคนไม่ได้ดูคลิปไงก็เลยอาจจะมีพลาดกันบ้างอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับมันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้แบบอาจจะไม่ได้ตั้งใจเนาะอย่างของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ3,000เพชรเลยพอวันละ3,000เพชรเอาไปเปรียบเทียบในใบกาชามันได้ชิงหลงประมาณ2-3ตัวเลยนะในช่วง14วันดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบอาจจะต้องสละไปจริงๆแต่ทีนี้เราสละไปลงชิงหลง2อาทิตย์มันก็เติบโตตามเพื่อนไม่ทันหรอกนะครับอยากให้ทันก็ต้องไปเร่งเอาแล้วไปเร่งคุณเจ็บกว่าแน่นอนสมมุติคุณไม่ได้ซื้อช่วงนี้แต่คุณจะไปซื้อรอบเดียวเนี่ยจะไปซื้อตัวลูกแก้วมันลิมิต2ครั้ง800ครั้งที่3นะครับเพิ่มนะเพิ่มจำนวนนะครับเป็น800เลยจาก2ครั้งได้1ครั้งแทนเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างอันเนี้ยเราไม่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวพอไปถึงช่วงกิจกรรมเดี๋ยวเราซื้อบูธตามเพื่อนทีแรก1,200ทีที่2 2,000ทีที่3นะครับเพิ่มไปเรื่อยๆ เห็นปะเนี่ยนะครับมันเลยขาดซื้อไม่ได้ในลิมิตที่เราต้องซื้อต่อวันดังนั้นนะครับถ้าไม่อยากให้ค่าพลังมันห่างเกินไปเนี่ยตัดสินใจกันให้แน่วแน่และให้ดีว่าในช่วงระยะเวลานั้นคุณผู้ชมต้องตัดสินใจให้ดีว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกสุ่มตัวละครหรือว่าจะเอาไปลงสมบัติด้วยแล้วตัวละครค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีนี้ตู้มันไม่เข้าก็จริงแต่เราก็สามารถที่จะไปทำการกวาดล้างเศษในรายวันได้นะเนี่ยจะบอกว่าตู้มันไม่มาแล้วแต่เราก็ยังสามารถกวาดเศษได้อยู่ไงดังนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับตัดสินใจยากเลยแต่ผมเนี่ยถ้าแบบให้คิดลึกๆไปผมคงจะไปเลือกที่การซื้อของในกิจกรรมให้ครบทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเล่นในอีเวนต์ดีกว่าเดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเซิร์ฟเวอร์นอกว่าเนี่ยค่าพลังเขามันไม่ได้มาจากส่วนไหนแล้วมันมาจากกิจกรรมที่เขาเล่นเรื่อยๆแล้วก็วนเรื่อยๆของตัวล่าสมบัติเลขเวทมนต์ตู้สกัดนี่แหละที่เขาวนได้ค่าพลังตลอด คือถ้าเราไม่เล่นแล้วเราเหมือนพลาดอีเวนต์ไป1อีเวนต์แล้วค่าพลังมันจะห่างกันอยู่ที่ประมาณ200,000 300,000นะครับนี่ไงผมก็เลยจะแนะนำว่าห้ามห่างกิจกรรมอีเวนต์หรือห้ามพลาดกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยไม่งั้นนะเพื่อนนำแน่นอนนะครับอันนี้ผมพูดโดยหลักเลยเห็นไหมว่าคือค่าพลังผมอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็เล่นอีเวนต์ครบทุกอย่างแล้วก็ซื้อของลิมิตตามที่ผมเคยชี้แจงไปมันก็มีค่าพลังขึ้นของดองก็ยังได้อยู่และเพชรก็ยังดีอยู่นะครับและทีเนี้ย เพื่อนผมกับผมเองคือการเติมแตกต่างกันมากเลยนะครับคือแบบว่าการเติม VIP แตกต่างผมเนี่ยยังยอดเติมเท่าเดิมนะครับยังไม่ได้เติมเพิ่มแต่ก็ยังแบบลุยอะไรได้ง่ายทุกอย่างนี่ผมจะดันให้จบเลยผมก็ดันได้แต่ผมขี้เกียจเฉยๆนะทีนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดกับคุณผู้ชมเลยก็คือว่าในเรื่องของค่าพลังเนี่ยมันจะห่างชั้นกันขึ้นอยู่แค่สเต็ปเดียวเลยคือคุณผู้ชมพลาดการซื้อของในส่วนของตัวการล่าสมบัติที่เป็นรายวันแล้วพอไปถึงอีเวนต์มันจริงๆไม่ได้ไปเล่นในช่วงอีเวนต์ค่าพลังคุณผู้ชมห่างกับเพื่อนแน่นอนนะครับบอกเลยว่ามันจะตามเขาไม่ทันแล้วถ้าลิมิตอยากตามให้ทันคุณผู้ชมต้องใช้เพชรซื้อของมาทดแทนแล้วเล่นกิจกรรมมันเนี่ยให้ได้มากกว่าเดิมนะครับมันก็จะแพงขึ้นไปเหมือนต้องเติมเงินทีนี้แหละมันก็เลยอาจจะต้องสูญเสียมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะให้ตามเพื่อนทันไม่งั้นไม่มีทางตามทันแน่ผมสรุปได้เลยว่ากิจกรรมอีเวนต์หนึ่งค่าพลังจะได้อยู่ที่ประมาณ100,000 200,000แล้วแต่ลิมิตจำนวนการซื้อของแต่ละคนว่าซื้อกันได้เท่าไหร่ตอนเนี้ยเราอัพอะไรกันได้บ้างล่ะพี่ก็อัพอะไรไม่ได้นะมันอัพอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าจะมีแค่ในส่วนของเลเวลที่เราไล่อัพกันได้เนี่ยค่าพลังโดยรวมถ้าตันแล้วคือจบเลยที่เหลือเนี่ย
มันจะไปวัดกันที่ในส่วนของแล้วนะครับก็คือในตัวของอาวุธเทพอะไรแบบนี้นั่นเองดังนั้นนะครับของเซิร์ฟเวอร์นอกของ3สิ่งหลักๆณปัจจุบันที่ยังบูสต์ค่าพลังได้อยู่มีอยู่แค่3อย่างของใหม่ๆไม่มีแล้วระบบที่เปิดมาที่เห็นอยู่มันคือทั้งหมดแล้วของ3อย่างสมบัติ3อย่างกิจกรรม3อย่างเป็นกิจกรรมที่ทำให้แต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์ของเรานั้นขึ้นค่าพลังนั่นเองนะครับแล้วแต่แล้วว่าใครจะดองได้เยอะกว่ากันอยู่ที่ตรงนั้นเลยนั่นเองทีนี้มันก็จะขยับไปเรื่อยๆดังนั้นหมายความว่ามันสำคัญมากคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยในแต่ละสัปดาห์และการดองก็คือห้ามพลาดไม่งั้นค่าพลังคุณผู้ชมมันจะไม่ทันเพื่อนตลอดไปนะครับเพราะเพื่อนเขาจะเล่นตลอดนอกจากเขาจะหยุดแล้วคุณผู้ชมไม่ได้หยุดในช่วงนั้นถึงจะตามกันทันแล้วก็มาเล่นพร้อมกันต่อซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆผมกล้ารับประกันก็สำหรับคลิปนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ